ตอนนี้นะครับตอนบ่ายๆนะครับวันนี้ปลามารวมตัวกันเยอะมากเลยครับทั้งปลาทั้งเต่าครับปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อยนะครับวันนี้นะครับขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเยอะมากเลยครับดูครับนะครับเห็นไหมครับโอ้โหมีตัวเบลเลอร์เทอร์นะครับมีตัวใหญ่ๆเลยนะครับทั้งปลายี่สกโน่นปลายี่สกครับปลายี่สกไปแล้วครับนะตัวเบลเลอร์นะครับตัวประมาณไซส์โลกว่าๆนะครับไปแล้วนั่นครับปลายี่สกนะครับปลาเล็กปลาน้อยครับวันนี้เยอะจริงๆครับวันนี้นะครับนี่ปลาเล็กๆมีแต่ปลาทั้งนั้นครับนี่มีแต่ปลานะครับ